สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้คุณครูเปิ้ลก็จะมาสอนวิชาดนตรีนะครับการเรียนวิชาดนตรีนักเรียนจะต้องคึกคืนหน่อยครับนักเรียนเรามาตบมือตามจังหวะของครูเปิ้ลนะครับตบมือ1 ครั้งตบมือ2 ครั้งตบมือ3 ครั้งตบมือ5 ครั้งตบมือ5 ครั้งเป็นไงครับนักเรียนตื่นตัวกันหรือยังครับการเรียนดนตรีนักเรียนจะต้องคึกคืนสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ครับนักเรียนนะครับงั้นเดี๋ยวนักเรียนนะครับดูไปตามครูเปิ้ลเลยนะครับดูตามครูเปิ้ลไปเรื่อยๆเลยนะครับนักเรียนนะดูเลยครับนักเรียนวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ครับปีที่2นะครับครูผู้สอนนายภูนศักดิ์เสมสวัสดิ์นะครับนักเรียนดูรูปวันนี้ก่อนครับหน้าตาอันหล่อเหลาของครูเปิ้ลเห็นไหมครับคุณครูเปิ้ลนี่หน้าตาหล่อแล้วนะครับถ้าครูเปิ้ลหล่อขอเสียงตบมือหน่อยนะครับนะครับให้นักเรียนหยิบหนังสือศิลปะขึ้นมาครับนักเรียนหนังสือศิลปะเล่มนี้นะครับจะมีทั้งหมด3วิชาครับนักเรียนวิชาที่1คือวิชาศิลปะวิชาที่2คือวิชาดนตรีวิชาที่3คือวิชานาฏศิลป์นะครับวันนี้ครูจะสอนวิชาดนตรีนะครับเทอมที่1นะครับจะเรียนดนตรีเทอมที่2จะเรียนอะไรครับนาฏศิลป์นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับนักเรียนเปิดหนังสือรอไว้เลยนะครับให้นักเรียนเปิดหน้าที่73วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสีสันของเสียงนะครับสีสันของเสียง1นะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้1เสียงพูดเหมือนเสียงพูดเราพูดคุยกันนะครับ2เสียงขับร้องเดี๋ยวนี้ครูเปิ้ลให้นักเรียนใครร้องเพลงไม่เป็นเดี๋ยวจะให้ร้องเพลงให้เป็นดีไหมครับนักเรียนนักเรียนค่อยๆเรียนไปนะครับต่อไปเลยครับ1เสียงพูดเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงโดยเปล่งเสียงออกมาผ่านลำคอนะครับนักเรียนดูลำคอจากพี่ลำคอเรียนครับโดยมีลิ้นฟันริมฝีปากและช่องปากเป็นตัวกำหนดการออกเสียงสระพยัญชนะและวรรณยุกต์นะครับเสียงพูดของแต่ละคนต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรครับเพศและวัยนะครับเพศหญิงเสียงเป็นยังไงเพศชายเป็นยังไงเด็กเป็นยังไงผู้ใหญ่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมารู้กันนะครับเขาจะมีศัพท์ครับเขาเรียกว่าศัพท์ของดนตรีนะครับเราจะมาดูครับเสียงดนตรีนะครับต่อไป2เสียงขับร้องนะครับเสียงขับร้องเกิดจากการเปล่งเสียงให้ตรงกับทำนองและจังหวะของเพลงที่กำหนดไว้เพื่อให้เพลงที่ขับร้องออกมามีความไพเราะน่าฟังยิ่งขึ้นแบ่งออกเป็น4เสียงดังนี้นะครับตะกี้นี้บอกกับเสียงพูดไปแล้วนะครับว่าศัพท์ดนตรีเขาจะมีเสียงศัพท์ดนตรีครับเรามาดูกันเสียงศัพท์ดนตรีเสียงแรกเลย1เสียงสูงของผู้หญิงเรียกว่าโซฟาโนนะครับเสียงต้นเลยคือเสียงหลักเลยคือเสียงสูงของผู้หญิงโซฟราโน2เสียงต่ำของผู้หญิงเรียกว่าอันโตเห็นไหมครับเสียงที่3เสียงสูงของผู้ชายเรียกว่าเทนเนอร์3เสียงต่ำของผู้ชายเรียกว่าเบสเห็นไหมครับเสียงสูงเสียงต่ำของผู้หญิงเป็นยังไงเสียงสูงเสียงต่ำของผู้ชายเป็นยังไงนะครับนี่เขาเรียกว่าศัพท์ทางดนตรีนะครับดูต่อไปเลยนะครับนักเรียนต่อไปสรุปครับมนุษย์แต่ละคนมีลักษณะของเสียงพูดที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและวัยจะทำให้เพลงที่ขับร้องมีความไพเราะและน่าฟังยิ่งขึ้นครับวันนี้ได้เรียนรู้ศัพท์ไหมครับว่ามีอะไรบ้างจำไว้นะครับนะครับวันนี้คุณครูเปิ้ลก็มีคลิปการประสานเสียง4เสียงนี้ครับโซปราโนอัลโตเทนเนอร์เบสเป็นยังไงนะครับต้องขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรียนดูนะครับดูคลิปตามเลยนะ
เป็นไงครับนักเรียนคุณครูเปิ้ลมีคลิปมาฝากโอ้โหฟังแล้วน้ำตาไหลเลยครับมีใครเคยฟังเพลงนี้ไหมครับนักเรียนเคยฟังไหมอ่าเพลงชื่อเพลงนอกจากชื่อฉันนะครับเขาเอามาประสานเสียงครับนะสี่อันตะกี้นี้ที่คุณครูสอนไปว่ามีสี่เสียงคือหนึ่งโซปราโนสองอัลโตสามเทนเนอร์สี่เบสเห็นไหมครับเอามารวมกันจนเป็นเพลงที่ไพเราะได้นะครับนะนะครับนักเรียนนะครับครูก็สรุปไปแล้วนะครับนะให้เรียนฟังสรุปนะครับนะครับคุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำครับนะการบ้านให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับทำลงในสมุดโรงเรียนปกอ่อนนะครับเขียนวันที่ก่อนทำงานทุกครั้งให้ลายมือสวยๆนะครับหนึ่งที่ครูสอนไปแล้วหนึ่งเสียงโซฟาโนได้แก่เสียงของใครครับเสียงของใครเอ่ยเสียงของผู้หญิงหรือผู้ชายนะต่อไปสองเสียงอันโตได้แก่เสียงอะไรครับผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงผู้ชายลองตอบไหมคุณเปิ้ลดูครับสามเสียงเทนเนอร์เป็นไงครับสี่เสียงเบสนักเรียนนะครับสามารถทำได้อยู่แล้วครับคุณเปิ้ลสอนไปข้างเบื้องต้นแล้วนะครับนักเรียนนะนะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลนะครับคุณครูเปิ้ลก็จะเช็คแล้วก็เช็คชื่อแล้วก็ให้คะแนนนะครับว่ามีใครส่งมีใครร่วมมาดูคลิปของคุณครูเปิ้ลนะครับนะวันนี้คลิปที่1คุณครูเปิ้ลก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะครับนักเรียนบ๊ายบายสวัสดีครับ